สีฟ้าสวยสวยหวานไงไม่รู้มีเข้ากับแดงตัวนี้มันจะไม่แมทนะเข้ากับแดงตัวนี้มันจะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่แปลกๆดิโอเคนะสวยกำลังทำอยู่สวยไหมพี่ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ